Він не виведе війська, правильно? Правильно. Третя історія. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференции в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего.ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออกแถลงการณ์ที่เบลารุสระหว่างการเยือนเพื่อร่วมประชุมเรื่องความมั่นคงและฝึกซ้อมด้วยอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีกับผู้นำเบลารุสโดยปูตินได้กล่าวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนที่ควรจะหมดลงไปแล้วในเดือนนี้และผลกระทบของการพัฒนานี้ต่อการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้นปูตินกล่าวว่าตนพร้อมที่จะดำเนินการจากข้อเท็จจริงที่ว่าการเจรจาสันติภาพควรกลับมาดำเนินต่อแต่ต้องไม่ควรอาศัยคำขาดแต่ควรอยู่บนพื้นฐานของการใช้สามัญสำนึกไม่ใช่การขีดเส้นตายและรัฐบาลเคียฟต้องเข้าใจในความเป็นจริงของพื้นที่ว่าตอนนี้รัสเซียยึดครองพื้นที่ในยูเครนไปแล้ว 20% เพื่อให้บรรลุการลงนามในเอกสารที่มีผลผูกพันทางกฎหมายจากนั้นรัสเซียก็จะต้องแน่ใจอย่างสมบูรณ์ว่าเรากำลังเจรจากับหน่วยงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสรุปความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศแต่เราควรจะเจรจากับใครกันแน่เพราะเราตระหนักดีว่าความชอบธรรมของประมุขแห่งรัฐคนปัจจุบันได้สิ้นสุดลงแล้วนอกจากนี้ปูตินยังกล่าวถึงการประชุมสันติภาพที่กำลังจะมีขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ในเดือนหน้านี้ว่าตนคิดว่าหนึ่งในเป้าหมายของการประชุมที่ประกาศในสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีไว้สำหรับชุมชนตะวันตกซึ่งเป็นผู้สนับสนุนระบอบการปกครองของยูเครนในปัจจุบันและเพื่อยืนยันอีกครั้งถึงความชอบธรรมของประมุขแห่งรัฐในปัจจุบันแม้ว่าจะไม่ถูกต้องอีกต่อไปซึ่งการเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้จะไม่มีความหมายต่อเอกสารทางกฎหมายแต่อย่างใดเพราะมันขึ้นอยู่กับระบบกฎหมายของยูเครนทั้งจากรัฐสภาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรปกครองอื่นๆที่จะตัดสินใจว่าตอนนี้เซเลนสกี้ยังเป็นผู้นำที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ด้านเซเลนสกี้ก็ปฏิเสธให้ความเห็นเกี่ยวกับการที่ผู้นำรัสเซียวิจารณ์เรื่องวาระการดำรงตำแหน่งแต่ก็กล่าวว่าการแถลงครั้งล่าสุดของปูตินมีเจตนาบ่อนทำลายการเจรจาสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์และสะท้อนความหวาดกลัวของอีกฝ่ายที่มีต่อสันติภาพสำหรับระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง5ปีของเซเลนสกี้นั้นควรสิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่วันที่20พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วยูเครนมีกำหนดที่จะต้องลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกผู้นำคนใหม่ตั้งแต่วันที่31มีนาคมแต่เป็นเพราะรัฐธรรมนูญของยูเครนห้ามอย่างชัดเจนไม่ให้จัดการเลือกตั้งรัฐสภาในช่วงสงครามซึ่งผู้นำยูเครนได้ตั้งกฎอัยการศึกขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นของความขัดแย้งกับรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ทั้งนี้เซเลนสกี้ได้ขยายระยะเวลาของกฎอัยการศึกออกไปเรื่อยๆตลอดช่วง3ปีมานี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติซึ่งกฎอัยการศึกได้กลายเป็นข้ออ้างสำคัญที่ทำให้การเลือกตั้งไม่สามารถเกิดขึ้นได้นอกจากนี้เซเลนสกี้เองก็ยังได้ประกาศเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วว่าจะไม่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือรัฐสภาตราบใดที่กฎอัยการศึกยังมีผลบังคับใช้และล่าสุดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาวุโสจากคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางของยูเครนก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าวาระของเซเลนสกี้ได้ถูกขยายออกไปโดยอัตโนมัติแล้วอย่างไรก็ดีในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้มีการสำรวจความเห็นของชาวยูเครนโดยองค์กรด้านสังคมวิทยาการเมืองในยูเครนซึ่งก็พบว่าความนิยมของนายพลวาเลรีซาลุสนีอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนที่เซเลนสกี้สั่งปลดออกไปนั้นมีชัยเหนือกว่าตัวของเซเลนสกี้เองและในช่วงเวลาเดียวกันสสในพรรคของเซเลนสกี้เองก็ได้ออกมาเสนอด้วยว่ายูเครนจำเป็นต้องมีเผด็จการเพื่อเอาตัวรอดจากความขัดแย้งกับรัสเซียขณะที่เพจการทหารและการเมืองโลกได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยระบุว่าพบเห็นอดีตประธานาธิบดียูเครนวิกเตอร์ยานูโควิชโดยสารมากับเครื่องบินดัสซอลฟาลคอน9004และเพิ่งลงจอดที่เบลารุสมีบางสิ่งที่น่าสนใจคือ 1. ขณะนี้ประธานาธิบดีปูตินพร้อมกับเบลูซอฟรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ของสหพันธรัฐรัสเซียยังคงอยู่ในมินสก์ประเทศเบลารุส 2. ตำแหน่งประธานาธิบดียูเครนของเซเลนสกี้ในขณะนี้หากอ้างอิงตามรัฐธรรมนูญนับว่าผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่20พฤษภาคม 2024หรืออีกความหมายคือ
ขณะนี้เซเลนสกี้ไม่มีตำแหน่งใดๆที่กฎหมายรองรับ 3. นี่อาจจะเป็นแผนการคืนสถานะประธานาธิบดีให้กับยานูโควิช 4. ครั้งสุดท้ายที่ยานูโควิชอยู่ในเบลารุสคือเดือนมีนาคม 2022 ซึ่งเป็นช่วงที่การเจรจาสันติภาพกับยูเครนกำลังดำเนินอยู่ 5. วิกเตอร์ ยานูโควิชขึ้นเป็นประธานาธิบดียูเครนเมื่อปี 2010 ต่อมาในปี 2023 ยานูโควิชตัดสินใจระงับข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปหรือ EU และพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัสเซียและเป็นชนวนเหตุที่สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับตะวันตกและสหรัฐทำให้เกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลครั้งใหญ่ในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนในช่วงปลายปี 2013 สถานการณ์การประท้วงบานปลายและทวีความรุนแรงจนมีผู้ถูกสังหารหลายสิบคน 6. กระทั่งเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2014 รัฐสภายูเครนลงมติถอดถอนยานูโควิชออกจากตำแหน่งก่อนที่รัฐบาลรักษาการจะออกหมายจับทำให้เขาต้องหนีไปอย่างรัสเซียโดยยานูโควิชประนามการลงนามมติถอดถอนเขาว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ